น้ำตกห้วยโรงตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นน้ำตกที่มีความสูง15 เมตรนะครับเป็นน้ำตกหินปูนสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมษายนสงกรานต์ปีนี้นะครับบรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากมีมรสุมและฝนตกเนาะจึงทำให้น้ำตกเนี่ยมีน้ำไหลแบบเยอะเลยทีเดียวแม่พี่น้องไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือน้ำตกเดือนเมษายนปกติก็คือจะแห้งมากนะครับงามมากเลยแม่พี่น้องสำหรับท่านใดที่มีโอกาสได้มาเที่ยวนะครับตำบลห้วยโรงอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะแม่พี่น้องก็ลองมาแวะเที่ยวกันดูได้นะครับที่น้ำตกห้วยโรงครับพ่อแม่พี่น้องสวยเบ๊ะเลย